สวัสดีครับเพื่อนๆในวันนี้เราจะพูดถึงปัญหาผง DeFi กับผิด Re-op ไม่พอใช้กัน โดยทรัพยากรทั้ง2 อย่างที่พูดถึงเนี่ยที่จริงตัวเกมมันก็พอมีแจกอยู่บ้างนะครับจากพวกเควสประจำวันเควสรายสัปดาห์โบนัสล็อกอินซีซั่นพาสแล้วก็พวกกิจกรรมอื่นที่มาบ้างเป็นครั้งคราวแต่ที่มีแจกเนี่ยจะเป็นตัวผง DeFi ซะส่วนใหญ่นะวันนี้ผมก็อยากจะมาแชร์วิธีที่ผมใช้ในการหาของพวกนี้เพิ่มจากที่ตัวเกมแจกกันครับวิธีแรกตีบวกก่อนย่อยเวลาเราตีบวกของก่อนกดย่อยเนี่ยเราจะได้ผง DeFi ที่เพิ่มขึ้น 10% ต่อการตีบวก1ขั้นครับเพราะแบบนี้ผมก็เลยอยากให้เราตีบวกอุปกรณ์ก่อนที่จะย่อยเพื่อที่เราจะได้ผง DeFi ที่มากขึ้นโดยอุปกรณ์ประเภทแรกที่แนะนำให้ทำก็คืออุปกรณ์ประจำตัวระดับ UR ครับให้เราตีบวกให้ถึงบวก9เลยแล้วค่อยกดย่อยจะเป็นของพวกตัว3ดาว4ดาวก็ได้หรือจะเป็นของตัวที่เราไม่ได้ใช้ปกติถ้าเราย่อยเลยเนี่ยมันจะได้ผงอยู่ที่ประมาณ 2,000แต่อย่างชิ้นนี้พอบวก9แล้วก็จะเห็นว่าพอกดย่อยเนี่ยจะได้ผงเยอะขึ้นมากกลายเป็น 4,000 เลยครับได้เพิ่มขึ้นมาเกือบ2เท่าซึ่งวิธีนี้เนี่ยเราจะเสียเงินในการตีบวกแต่ก็จะได้ผง DeFi กลับคืนมาจำนวนมากเช่นกันโดยการตีบวกของ UR ให้ถึงบวก9สัก1ชิ้นเนี่ยเราจะใช้เงินประมาณ 200,000 ครับอุปกรณ์ประเภทต่อไปที่แนะนำก็คืออุปกรณ์ระดับ UR ที่เราคราฟเองครับบางอันเนี่ยที่เทียร์มันต่ำหรือเราไม่ได้ใช้ก็ให้เรามาตีบวกก่อนย่อยเช่นกันเวลาเราตีบวก9เสร็จแล้วกดย่อยเนี่ยก็ได้เพิ่มขึ้นมาเกือบ2เท่าเหมือนกับอุปกรณ์ประจำตัวเลยแต่เพื่อนๆจะเห็นว่าผงที่ได้เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นมาแค่ราวๆ600เองนะเพราะว่าของที่เราทำขึ้นเองเนี่ยตอนบวก0มันย่อยได้ผงน้อยกว่าอุปกรณ์ประจำตัวครับฉะนั้นผมเลยไม่แนะนำให้ตีบวกให้ถึงบวก9นะมันไม่จำเป็นเพราะเงินที่ใช้ในการตีบวก9เนี่ยมันดันใช้เท่ากับการตีบวกอุปกรณ์ประจำตัวบวก9เลยพูดง่ายๆก็คือเสียเงินเท่ากันแต่ได้ผงน้อยกว่านั่นเองผมเลยอยากแนะนำว่าสำหรับของที่เราตีขึ้นมาเองเนี่ยให้เราเปลี่ยนมาตีแค่บวก4บวก5แทนครับอาจจะทำแบบผมก็ได้อย่างอันนี้คือตัวอย่างนะครับผมอยากจะกดได้ชิ้นนี้ผมก็กดเข้ามาอัปเกรดตามปกติเลยแต่ผมจะปรับตรงนี้แค่10ครั้งนะครับให้มันได้บวกเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับผมไม่ได้ซีเรียสแล้วก็กดไปก็จะเห็นว่ารอบนี้ได้บวก5นะครับแต่เงินที่เสียไปเนี่ยเราเสียไปแค่ 15,000 เองนะครับถ้าเราตีบวก9เนี่ยเราอาจจะเสียถึงประมาณ100,000 150,000 หรือ 200,000 นะครับแต่เนี้ยก็จะเห็นว่ามันใช้เงินน้อยลงมากแต่เราจะได้ผง DeFi เพิ่มขึ้นมาเหมือนกันเราก็กดย่อยไปนะครับเนี่ยก็จะได้กลายมาเป็น1,000 กว่าแล้วสรุปนะครับข้อดีของวิธีนี้ก็คือทำง่ายใช้เวลาน้อยผงที่ได้เนี่ยก็ค่อนข้างเยอะข้อเสียของวิธีนี้ก็คือวิธีนี้เนี่ยมันทำไม่ได้ตลอดและต่อเนื่องนะครับเพราะต้องรอของหลุดเรทจากตัวอาวุธหรือรอหินคราฟของ UR จากหอคอยหรือกิจกรรมอื่นๆวิธีที่2สร้างของมาย่อยครับผมแนะนำให้สร้างของระดับ normal มาเพื่อย่อยสำหรับคนที่เลือกไม่ถูกว่าจะสร้างชิ้นไหนดีผมมีแนะนำ2ชิ้นครับชิ้นแรกก็คือดาบส่วนชิ้นที่2เนี่ยก็คือสร้อยคอซึ่งทั้ง2ชิ้นนี้เนี่ยจะใช้วัตถุดิบเหมือนกันก็คือถ่านหินซึ่งจะเป็นของที่แจกเยอะที่สุดต่อวันจากเกียร์พาร์ทวัตถุดิบรองของดาบและสร้อยก็คือเหล็กกับผ้าครับซึ่งเหล็กกับผ้าเนี่ยผมคิดว่าคนที่เล่นมาถึงช่วงท้ายเกมเนี่ยที่เริ่มใช้ของ UR แล้วเหล็กจะไม่ค่อยได้ใช้ครับเพราะอุปกรณ์ UR เนี่ยจะใช้ทองแทนวิธีนี้ถ้าเราคราฟดาบมา 1,000 เล่มมันจะใช้ถ่านหินอยู่ที่ 3,000 ใช้เหล็ก 3,000 แล้วก็เงินอีกประมาณ 150,000 ครับถ้าเรามากดย่อยทิ้งทั้งหมดเนี่ยจะได้ผง DeFi มา 3,000 อันครับข้อดีของวิธีนี้เนี่ยก็คือใช้วัตถุดิบกับเงินไม่เยอะได้ผง DeFi กลับมาจำนวนมากแต่ข้อเสียของมันเนี่ยก็มีอยู่เนื่องจากเราต้องสร้างอุปกรณ์ทีละเยอะๆเวลาเราสร้างทีก็อาจจะสร้างทีละหลายพันอันก็ต้องมานั่งเสียเวลามานั่งกดย่อยอยู่บ้างครับแต่ตัวเกมเนี่ยก็เพิ่งมีปรับปรุงระบบช่วยกดย่อยของทำให้ตอนนี้เนี่ยเวลาเรากดย่อยก็จะย่อยได้ทีละ100ชิ้นแล้วก็จะทำให้ลดเวลาในการกดย่อยลงได้เยอะมากสำหรับใครที่ยังไม่เคยใช้ระบบที่ว่านี้เลยอันนี้จะเป็นตัวอย่างวิธีใช้นะครับก่อนอื่นก็ให้เพื่อนๆเปิดกระเป๋าขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็เข้ามาที่หน้าของอุปกรณ์เสร็จแล้วให้มากดที่เมนูตรงขวาล่างตรงนี้ครับ Select Gear กดเข้ามาเสร็จให้เรากดต่อเนื่องไปเลยนะครับที่ไข่ปลา3จุดตรงนี้พอกดเสร็จหน้าต่างนี้มันจะเป็นหน้าต่างในการตั้งค่าอุปกรณ์ที่เราจะกดย่อยนะครับอย่างอันนี้เราจะย่อยอุปกรณ์ normal ใช่ไหมเราก็กดมาที่ normal เลยครับมันก็จะขึ้นมาแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือตรงนี้ครับตรง common gear เนี่ยถ้าใครยังไม่ได้ติ๊กถูกก็ติ๊กไปเลยนะครับตรงนี้มันคือการบอกว่าเราจะย่อยไม่ว่าจะเป็นเทียร์1เทียร์2เทียร์3เทียร์4ของระดับ normal เนี่ยเราก็ย่อยทั้งหมดนะครับเราไม่ได้ใช้อยู่แล้วพอกดตั้งค่าเสร็จเราก็กดติ๊กถูกเลยครับมันก็จะบอกว่ามันจะย่อย100ชิ้นนะแล้วก็ได้ผงเท่าไหร่มันก็จะบอกก็กดย่อยไปเลยง่ายๆแค่นี้นะครับเพื่อนๆก็ย่อยไปแล้ว100ชิ้นเพื่อนๆก็กดต่อไปนะครับ
ให้มันย่อยให้หมดนะครับที่เราสร้างมามันก็จะใช้เวลาสักพักนึงแหละแต่มันก็ไม่ได้เยอะมากหรอกก็เพื่อนๆก็เอาลองไปใช้กันดูนะครับอุปกรณ์ต่อไปที่แนะนำให้สร้างมาย่อยก็คือให้สร้างของระดับ SR ครับแนะนำให้สร้างชิ้นนี้เลย Hero Circuit โดยของชิ้นนี้เนี่ยมันจะไม่ใช้ทองแดงกับไม้เหมือนชิ้นอื่นๆครับซึ่งไม้เนี่ยมันมักจะใช้ในการสร้างของ UR หลายๆชิ้นส่วนทองแดงเนี่ยมันหาได้ค่อนข้างยากครับถ้าเราจะสร้างของชิ้นนี้ทุกวันเนี่ยทองแดงมันจะไม่พอเอาผมก็เลยแนะนำให้คราฟเจ้าชิ้นนี้แทนซึ่งมันจะใช้หนังใช้ผ้าแล้วก็ถ่านหินโดยวัตถุดิบพวกนี้เนี่ยเราสามารถหาได้ง่ายๆทุกวันจากเควสในเกียร์พาร์ทถ้าเราทำเควสเสร็จเนี่ยวัตถุดิบที่ได้มาจะพอให้กดสร้าง10ชิ้นต่อ1วันจะเป็นวิธีในการหาหินรีไฟล์ได้ทุกวันครับวิธีนี้เดี๋ยวผมจะลองกดสร้างให้ดู10ชิ้นแล้วลองกดย่อยดูว่าผมจะได้หินรีไฟล์กี่ก้อนครั้งนี้ดูเหมือนว่าผมจะไม่ได้หลับ4เลยนะครับเดี๋ยวลองไปดูกันว่าพอผมกดย่อยแล้วเนี่ยจะได้หินรีไฟล์กี่ก้อนก็ได้หินรีไฟล์มา48ก้อนนะครับแล้วก็ได้ผงรีไฟล์เป็นของแถม900ชิ้นซึ่งวิธีนี้เนี่ยถ้าเราสร้างวันละ10ชิ้นเฉลี่ยแล้วเราจะได้หินรีไฟล์อยู่ประมาณ40ชิ้นนะครับต่อวันขึ้นอยู่กับดวงเราด้วยนะว่าได้เทียร์สูงเทียร์ต่ำเดี๋ยวจะขึ้นตารางนี้ให้ดูครับโดยตารางเนี่ยจะบอกว่าอุปกรณ์ระดับไหนเทียร์ไหนเวลากดย่อยแล้วจะได้หินรีไฟล์ทั้งหมดกี่ก้อนซึ่งเพื่อนๆจะเห็นว่าเราไม่จำเป็นต้องตีบวกอุปกรณ์นะครับพอถึงตีบวกไปเนี่ยก็ไม่ได้ทำให้เราได้หินรีไฟล์เพิ่มขึ้นนะข้อดีของวิธีก็คือเป็นช่องทางในการหาหินรีออฟได้ต่อเนื่องทุกวันใช้เวลาน้อยใช้เงินน้อยและนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดที่ผมเตรียมมาให้ในวันนี้ครับเพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้กับ ID ตัวเองดูนะครับว่าวิธีไหนเหมาะหรือไม่เหมาะกับตัวเองหวังว่าข้อมูลที่เตรียมมาในวันนี้เนี่ยจะมีประโยชน์กับคนที่เล่นเกม Baldur's 2 นะครับถ้าใครชื่นชอบเนื้อหาก็รบกวนฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ